ป่าแห่งหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศในตอนเช้าที่สดใสสวัสดีเช้าทุกคนบักบันนี่กระต่ายตัวอ้วนฉุกำลังนอนหลับอยู่ในโพรงอันแสนสุขเช้าแล้วหรือเนี่ยโอ้โหไปดูข้างนอกดีกว่าโอ้ยคันจังเลยอ่ะคันดอกไม้ผีเสื้อโอ้ผีเสื้อสวยจังเลยใครทำมาเนี่ย